อย่าเอามาใส่ใจภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไรมาชมกันค่ะภาษาอังกฤษมีสำนวนที่คล้ายๆกับภาษาไทยคือ don't take something too hard หรือ don't take it too hard ซึ่งประโยคนี้เราจะใช้เพื่อแนะนำไม่ให้เอาเรื่องนั้นไปใส่ใจหรือให้ความสำคัญมากเกินไปเช่นเราจะบอกเพื่อนว่า Don't take what John said to heart. He was just joking. Don't take what John said to heart. He was just joking. แปลว่าอย่าเอาสิ่งที่จอห์นพูดมาใส่ใจเขาแค่ล้อเล่นตัวอย่างที่สอง Don't take Alice's comments to heart. She doesn't think before she speaks. Don't take Alice's comments to heart. She doesn't think before she speaks.แปลว่าอย่าใส่ใจกับความคิดเห็นของอลิซเลยเขาเป็นคนไม่คิดก่อนพูดสรุปคำว่าอย่าเอามาใส่ใจภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า A don't bring it to heart หรือ B don't take it to heart comment down below